is on, let's dive right in. Code it up, don't hold it back. Woo! New tech drops, we stay ahead. Logic sharp, let's build instead. Till it call them out. Think it สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ Channel T Line Code มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาหลักก็จะเป็นเรื่องตัว Chatbot AI ความสามารถมากขึ้นนะครับ วันนี้จะมาดูฟังก์ชันที่อ่าบอกไว้ในคลิปช็อตนะครับว่าโอ้เรามาลองทำ Multi-Modal AI Chatbot นะครับ โซลูชันวันนี้จะเป็นการนำมาเป็นตัวอย่างนะครับของการประยุกต์ใช้งาน Chatbot AI ที่จะนำมาช่วยแนะนำสินค้าในร้านนะครับเป็นโซลูชันตัวอย่างนะครับเปรียบเสมือนว่าเราจะมีผู้ช่วยที่คอยแนะนำลูกค้าว่าเออถ้าเราอยากได้สินค้านี้ต้องไปเดินที่ตรงไหนนะครับ ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับก่อนเข้าไปดูผมขอกำลังใจนะครับในการทำเนื้อหากดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel T Line Code เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับเนื้อหาหลักวันนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นเรื่อง Multimodal AI นะครับซึ่งจากคลิปที่ผ่านมาที่เราทำเรื่อง RAG นะครับไม่ว่าจะเป็น RAG ด้วยการใส่เนื้อหาที่เป็น text นะครับล่าสุดก็ที่ใช้ PDF มาเป็น knowledge base นะครับคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราอยากจะประยุกต์นะครับการใช้งานแล้วก็มาทำความรู้จักเรื่อง multimodal นะครับของ AI มากขึ้นครับจะลงลึกในรายละเอียดของอาการนำ AI มาใช้งานเพื่อประยุกต์ใช้นะครับก็ มาดูก่อนว่าMulti Model คืออะไรนะครับแล้วก็โซลูชันของมันนี้ทำงานยังไงนะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีเด็กอธิบายการทำงานของระบบครับแล้วก็รันระบบให้ดูนะครับโอเคเริ่มกันที่ Multi Model นะครับ Multi Model คืออะไรนะครับ Multi Model ก็คือถ้าเราเคยใช้แชทบอท AI นะครับไม่ว่าจะเป็น Gemini หรือ ChatGPT ครับเราก็จะเห็นว่าไอตัวแชทบอทของเขาเนี่ยเขาจะมีปุ่มนี้ใช่ไหมฮะนี่ที่เราสามารถจะกดบวกขึ้นมาและแอดนะครับจากตัวอย่างเนี่ยในแชทบอทผมใส่รูปเข้าไปนะครับใส่รูปเข้าไปที่ตัวหน้าแชทนะแล้วก็ถามว่าปลาในรูปเนี่ยปลาอะไรนะแชทบอทเขาก็จะประมวลผลนะครับว่ารูปที่เราใส่เข้าไปมันคืออะไรแล้วก็อธิบายออกมาเป็นนี่ปลาการ์ตูนนะหรือ crawfish นะครับสีส้มทีนี้ถ้ามามาดูนะครับว่าทำไมเราใส่รูปเข้าไปแล้วตัวแชทบอทถึงว่ารูปนี้คือปลาอะไรครับแสดงว่าเอ่อในฐานข้อมูลของเขาครับว่ารูปนี้คืออะไรครับหลักการก็คือไม่ใช่ว่าเราจะพิมพ์แค่ข้อความอย่างเดียวได้นะครับตอนนี้เราสามารถใส่รูปใส่เสียงใส่อ่าวิดีโอเข้าไปเพื่อให้ AI ประมวลผล AI เดี๋ยวเนี้ยเขาสามารถเห็นรูปแล้วสามารถตีความได้ว่ารูปนี้คืออะไรนะครับซึ่ง Multimodal ก็คือนอกจากประมวลผลได้มากกว่า text นะครับก็คือจะมี text หรือ image หรือเสียงนะฮะ audio ไปจนถึงว่า
text image audio video ด้วยนะครับถ้าถึงขนาดว่าเราทำประมวลผลวิดีโอได้นะครับเขาก็สามารถจะเอาเนื้อหาตรงนั้นนะไปดึง knowledge base ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลให้เขาครับด้วยโอเคอันนี้คือคำนิยามกว้างๆนะครับเพื่อให้เข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าไอ้ multi modal คืออะไรครับทีนี้ถ้าเราจะทำโซลูชันที่มันเป็น multi modal เหมือนที่อย่าง ChatGPT เขาทำอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างนะโปรกันนิดนึงครับผมไปดึงไดอะแกรมตัวอย่างจากเว็บบอกกรีกมานะครับ อันนี้คือไดอะแกรมของ Multimodal RAG 4 นะครับ ก็คือว่าเริ่มจาก User นะครับสอบถามไปที่ตัวแอปพลิเคชันที่เป็น RAG Application นะครับ ตัว RAG Application ก็จะทำการไปสอบถาม Vector Database นะครับ ก็คือดูเอาคำถามของ User เนี่ยว่าจะถามเป็นอ่าข้อความถามเป็นรูปถามเป็นเสียงหรือถามเป็นวิดีโอนะครับก็จะเอาคำถามของ User เนี่ยแปลงเป็น embedding แล้วก็ไป search อยู่ในตัว vector database นะฮะซึ่งใน vector database ก็จะเก็บ knowledge base ของระบบเอาไว้นะครับเป็นฐานความรู้ที่ AI จะสามารถเอาไปเปรียบเทียบค้นหาได้นะครับพอเทียบแล้วเจอไหมถ้าเจอนะครับเจอแล้วเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นรูปนะครับก็ไปดึงรูปมาจากตัวรูป storage ของรูปนะครับก็ดึงมาแล้วก็มาประมวลผลพร้อมนะครับว่าพร้อมที่อาจจะส่งให้ LLM คืออะไรนะครับจากนั้นก็ส่งพร้อมไปที่ตัว LLM นะครับซึ่ง LLM ก็ต้องใช้โมเดลที่สามารถรู้จักทั้งรูปก็คือต้องใช้มัลติโมเดลตัวโมเดลของ AI ก็คือต้องรู้จักทั้งรูปแล้วก็ text ด้วยนะครับเขาถึงจะโต้ตอบกลับมาที่เราได้ไม่งั้นเขาก็จะตอบกลับมาที่เราไม่ได้นะครับพอส่งไปแล้ว AI ก็จะตอบ response กลับมานะครับเสร็จแล้วก็เอา response เนี่ยไปประมวลผลแล้วก็ส่งกลับไปที่ user เพื่อโต้ตอบกับ user นะครับอันนี้ก็คือเป็นโปรคร่าวๆของตัว multimodal RAG นะครับทีนี้มาดูในโซลูชันของเราบ้างนะครับวันนี้ โซลูชันของเราวันนี้ครับก็อย่างที่บอกครับว่าจะทำตัวผู้ช่วยแนะนำสินค้าในร้านสมมติว่าเราเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วกันนะครับแล้วลูกค้าเข้ามาถามว่าเอ้ยไอสินค้าตัวนี้มันอยู่ตรงไหนครับอยากจะซื้อน้ำดื่มอยู่ตรงไหนอยากจะซื้อซักฟอกอยู่ตรงไหนอยากจะซื้อข้าวอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มีตัวแชทบอทเป็นตัวผู้ช่วยให้บริการลูกค้าลูกค้าก็สามารถมาพิมพ์แชทถามนะฮะถามพิมพ์ลงไปแล้วก็แชทบอทเขาก็จะโต้ตอบกลับมาพร้อมกับบอกว่าอ๋ออยู่ตรงนี้นะสินค้าที่คุณถามอยู่ตรงราคาเท่าไหร่วางตรงไหนลูกค้าก็จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อนอกจากจะพิมพ์ถามได้แล้วอ่าการทำมัลติโมด a l นะครับในโซลูชันนี้เราก็จะรองรับทั้งการพูดเข้ามานะครับผ่านไมโครโฟนครับก็กดพูดปุ๊บแล้วตัว AI ก็สามารถเอาเสียงพูดนะครับไปประมวลผลในที่นี้เราก็จะมีการประมวลผล Speech to Text นะครับ Speech to Text ก็จะเป็น Machine Learning Tools ตัวหนึ่งนะครับที่เราจะมาใช้ในโซลูชันนี้ด้วยนะครับพูดไปแล้วก็ AI ก็จะตอบกลับมาโดยก่อนจะตอบก็คือว่าพอเราพูดไปเสียงก็จะโดนประมวลผลก่อนว่าเสียงที่ลูกค้าพูดเนี่ยเป็นประมาณไหนเป็นเสียงอะไรนะครับแล้วก็เอาเสียงเนี่ยไปถอดออกมาเป็นข้อความนะครับแล้วก็เอาข้อความเนี่ยไปค้นหาในฐานข้อมูล knowledge นะครับมีไหมมีสินค้าชิ้นนี้ไหมแล้วก็
ถ้าเจอก็ส่งให้ LLM ประมวลผลและตอบลูกค้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งส่งรูปตัวอย่างสินค้าที่ลูกค้าต้องการเนี่ยไปที่หน้าจอนะครับหน้าจอก็จะประมวลผลรูปภาพนะครับว่าไอ้รูปภาพแบบนี้เป็นสินค้าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้คือโซลูชันที่เราจะทำกันวันนี้นะครับไปดูไดอะแกรมบ้างว่าไดอะแกรมของระบบวันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับภาพนี้คือภาพไดอะแกรมของระบบนะครับซึ่งตัวการทำงานหลักนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนด้านบนที่เป็นแอดมินนะครับส่วนแอดมินเนี่ยก็จะสามารถเอาข้อมูลมาใส่ในระบบนะครับข้อมูลอะไรบ้างข้อมูลคำอธิบายสินค้ารหัสสินค้าราคาตำแหน่งนะครับพร้อมรูปภาพนะครับอ่าการทำงานของระบบเนี่ยในโซลูชันเนี้ยผมก็จะมีหน้าจอแอดมินนะครับให้สามารถแอดสินค้าแอดราคาแอดตำแหน่งเข้าไปได้มีหน้าจอในหน้าจอก็พอกดแอดนะครับระบบก็จะทำการเอาคำอธิบายนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับมาใช้การตัดคำผ่านตัวลิปของคนไทยนะครับพายไทย NLP ครับตัดเป็นคำที่สามารถอ่า ให้สื่อความหมายได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไปทำการแปลง embedding นะครับด้วยโมเดล embedding ตัว multi language นะครับ E5 base นะฮะแล้วก็เก็บเข้าไปที่ตัว vector database ในโซลูชันนี้นะครับผมก็ขอเปลี่ยนตัว vector database จาก Chroma ที่เคยใช้นะครับมาเป็น Quadrant นะครับ Quadrant จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งค่อนข้างโดดเด่นในการทำ multimodal นะครับในการเก็บข้อมูลเวกเตอร์ที่มันเป็นมัลติโมดัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อความหรือคอนเทนต์ต่างๆที่เป็นมัลติโมดัลนะครับตัว Quadrant เนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับก็เลยวันนี้ขอหยิบ Vector Database ตัวนี้มาใช้งานแล้วก็ค่อนข้าง powerful มีหน้าจอให้ใช้งานใช้ง่ายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งบน Cloud แล้วก็บน Local นะครับในที่นี้ผมจะใช้งานบน Local นะครับติดตั้งผ่าน Docker ครับพอเก็บข้อมูลนะครับอ่าตัวข้อความนะครับก็จะผ่านตัว embedding model ตัวด้านบนนะครับก็คือ multi language defined base นะครับส่วนถ้าเป็นรูปภาพล่ะเราก็จะทำ embedding ผ่านตัว embedding model ที่รองรับรูปภาพนะครับในที่นี้เราก็จะใช้ตัวโมเดลคลิปนะครับทั้งข้อมูลรูปภาพและข้อมูลเท็กซ์ก็จะโดนเก็บเข้าไปในVector Database นะครับเพื่อเตรียมพร้อมกับที่ลูกค้าจะเข้ามาสอบถามเนาะใน Vector ตัว Coordinate เนี่ยสามารถเก็บแล้วก็แยกตัวรูปภาพกับตัว text ออกจากกันได้แล้วก็เก็บอยู่ใน Vector Database เดียวกันได้นะครับในโซลูชันนะครับมันจะมีหน้าจอให้ add แล้วก็ผมก็จะมีฐานข้อมูลเนื่องจากว่าถ้าจะแอดทุกรายการสินค้าเราเยอะนะครับโซลูชันก็จะแอดข้อมูลโดยใช้database ที่เป็น JSON ไฟล์นะครับซึ่งการเตรียม JSON ไฟล์ใน knowledge base เนี่ยถ้าเราอาจจะต้องรู้นิดนึงว่า solution AI นะครับการเตรียมข้อมูลเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยครับอย่างที่รู้ว่าโซลูชันดีแค่ไหนแต่ Data ของคุณเนี่ยไม่สะอาดนะครับต้องมาเวลาผ่านระบบ AI แล้วเนี่ยตัวข้อมูลอะไรที่เข้ามาถ้าคุณภาพแย่นะครับโซลูชันของเราก็จะแย่นะครับอันในส่วนของโซลูชันนี้นะครับผมก็จะเน้นว่าการเตรียมข้อมูลเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ข้อมูลแบบเหมือนโซลูชันก่อนหน้านะครับเนื่องจากเราต้องการความแม่นยำเนาะผมก็จะใช้ JSON นะครับซึ่งเป็น Structure ระดับหนึ่งนะครับว่าสินค้านี้ก็จะมีฟิลที่ว่าชื่อสินค้ามีฟิลคำอธิบายสินค้ามีฟิลราคา
มีฟิลรูปภาพชัดเจนบอกว่าสินค้าอันนี้คือรูปภาพไหนสินค้าตัวนี้วางตรงไหนนะครับให้ Data เนี่ยมันชัดเจนมันเป็น Structure ที่สามารถจะดึงไปใช้งานได้ง่ายนะฮะพอเป็น Structure Data ที่มันเรียกค้นเรียกเก็บได้ง่ายเนี่ยความแม่นยำของการโต้ตอบของกับลูกค้าเนี่ยก็จะถูกต้องมากขึ้นนะครับโซลูชันนี้ก็จะมีการโหลด Data จาก JSON ไฟล์นะครับใน JSON ไฟล์ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลสินค้าต่างๆแล้วก็รูปภาพประกอบเพื่อความแม่นยำนะครับผมก็จะมีตัว Data ที่เป็น Product ไฟล์อยู่นะครับถ้าเปิดในโปรเจกต์ก็จะเห็นนะครับตอนเปิดขึ้นมาระบบก็จะโหลดตัวJSON ไฟล์นะครับแล้วก็ทำ Data Embedding ใส่เข้าไปในตัว Vector Database ให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วถ้าเกิดแอดมินอยากจะแอดสินค้าเพิ่มก็ไปแอดได้นะครับผ่านหน้าจอส่วนที่2ครับส่วนที่2ก็คือตัวหน้าจอที่สำหรับ User ใช้งานจะเป็นพาร์ทด้านล่างนะครับพาร์ทด้านล่างเนี่ยเนื่องจากเป็น Multi-Modal Lag นะครับ Input ที่ User สามารถจะใส่ได้เนี่ยในที่นี้ผมก็จะอนุญาตให้ User ใส่ได้3แบบนะครับก็คือพิมพ์นะครับพิมพ์เป็น text เข้ามานะครับหรือพูดนะครับก็คือกดพูดแล้ว record ส่งเสียงเข้าไปนะครับแล้วก็3อัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะครับ User สามารถส่ง Input เข้ามาได้3ช่องทางนะครับผมก็จะมี Input Text Box ให้พิมพ์มีตัว Voice Recorder ให้กดพูดอัดเสียงแล้วก็กดส่งเข้ามาแล้วก็มีหน้าจอให้อัปโหลดรูปภาพแล้วกดถามได้นะครับการทำงานของระบบเป็นยังไงการทำงานของระบบก็เอาแบบง่ายๆก่อนก็คือแบบ text นะครับแบบ text ก็คือ user พิมพ์เข้ามาแล้วตัวคำถามก็จะไปแปลงเป็นเวกเตอร์นะครับผ่านตัว embedding model ที่เป็น text นะครับพอได้ embedding data นะครับก็จะส่งไปที่การ search นะครับฟังก์ชัน search ฟังก์ชัน search ก็จะไปค้นหาใน vector database นะครับถ้าเจอนะครับเอา search result ที่เจอเนี่ยไป generate เป็น prompt นะครับเป็น prompt เพื่อเตรียมส่งให้ LLM แล้วก็ส่งให้ LLM ประมวลผล LLM ก็จะประมวลผลข้อมูลนะครับจากที่เราส่งข้อมูลสินค้าที่ค้นเจอนะครับแล้วก็คอนเทกต์ที่เราส่งพร้อมให้เขาว่าเขาเป็นผู้ช่วยนะครับซึ่งพร้อมที่เราต้องเตรียมก็คือเราต้องบอกว่า AI เขาทำหน้าที่อะไรนะฮะในที่นี้เราก็จะให้เขาเป็นผู้ช่วยในการค้นหาสินค้าแล้วบอกคำแนะนำให้กับลูกค้าว่าสินค้าตรงนี้อยู่ตรงไหนพร้อมโชว์รูปภาพออกไปให้ลูกค้าด้วยนะครับตัว LLM เขาก็จะประมวลผลนะครับแล้วก็ส่งเป็น response กลับมานะครับซึ่ง response ก็จะโต้ตอบกับ user เป็น 3 แบบด้วยกันนะครับก็มีจะส่งรูปภาพที่เป็นรูปภาพสินค้านะครับพร้อมคำอธิบายนะครับคำอธิบายสินค้าแล้วก็อีกอันนึงก็คือเสียงอธิบายนะครับก็คืออาจจะเอา text เป็นคำอธิบายส่งให้ตัวประมวลผลนะครับที่แปลง text เป็นเสียงแล้วก็พูดออกไปให้ลูกค้าฟังนะครับซึ่งโซลูชันด้านล่างเนี่ยพอสอบถามเข้าไปประมวลผลChat AI ก็จะทำตัวเหมือนผู้ช่วยนะครับโต้ตอบส่งรูปภาพส่งตำแหน่งพร้อมคำอธิบายพูดเป็นเสียงให้ลูกค้าอำนวยความสะดวกลูกค้าไปนะครับอันนี้ก็คือการทำงานของระบบนะครับทีนี้ tools ที่เกี่ยวข้องนะครับในตัวส่วนของการประมวลผล text ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ในส่วนของการรับเสียงนะครับรับเสียงเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับในที่นี้เราจะใช้ตัวเครื่องมือในการแปลง speech to text นะครับซึ่ง speech to text ที่ใช้ในโซลูชันนี้นะเราจะใช้ตัว Buster Whisper นะครับเป็น library ตัวหนึ่งที่สามารถรับเสียงนะครับแล้วก็ไปแปลงผ่าน Machine Learning Model นะครับเพื่อประมวลผลเสียงนะครับเป็น text ได้นะครับและอีกอันหนึงก็คือเป็นโมเดลในการแปลงรูปภาพนะครับก็คือตัว Pillow กับตัว Clip นะครับ Pillow ก็คือรับภาพมาแล้วก็ส่งให้ตัว Model Embedding นะครับที่เป็นตัวคลิป OpenAI คลิปนะครับ
ก็ประมวลผลซึ่งตัวคลิปเนี่ยสามารถประมวลผลภาพได้นะครับแล้วก็ลิปที่ใช้ในการแปลงข้อความข้อความเป็นเสียงเพื่อพูดออกไปผ่านลำโพงนะครับเราจะใช้ในโซลูชันนี้ผมใช้ตัว GTTS นะครับเป็นของ Google Text to Speech นะครับก็เป็นโซลูชันที่เป็น Open Source นะครับสามารถใช้งานได้แบบ MIT นะครับไลเซนส์แบบ MIT อันนี้คือภาพกว้างๆของระบบเนาะอ่าโครงสร้างเป็นแบบนี้ทีนี้ไปดูตัวอย่างข้อมูลนิดหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเออความสำคัญของ Solution AI เนี่ยคือข้อมูลครับนั้นการเตรียมข้อมูลของโซลูชันนี้เราก็จะเตรียมเป็น Structure นะครับให้ดูรูปแบบนี้หนึ่งนะครับนี่คือตัวอย่างข้อมูลนะครับก็ Data จะค่อนข้าง clean นะครับก็คืออย่างตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเป็นสินค้าในร้านสะดวกซื้อนะครับอาจจะไม่ได้บอกแบรนด์ยี่ห้อผมก็ mock up ตัว Data ขึ้นมานะครับมาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาม่านะครับก็คือลอกมานะครับแล้วก็ขออภัยขอยืมรูปมาใช้งานด้วยนะครับอาจจะอ่าเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรความรู้วิทยาทานให้กับอ่าคนสนใจนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเจ้าของแบรนด์ดึงดึงข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อสินค้าหรือรูปภาพประกอบนะครับทั้งนี้ผมก็ไม่ได้โชว์ชื่อแบรนด์ไว้นะครับนี่ก็ขออนุญาตไว้ณที่นี้เลยแล้วกันนะครับถ้าอย่างตัวอย่างก็คือในข้อมูลก็จะมีชื่อนะครับมีรหัสสินค้าราคานะครับตำแหน่งนะครับ จะเห็นว่า Data Structure เราเนี่ยเราไม่ได้ดึงจาก Text และเราวาง Structure ให้เขาเลยนะครับว่าData ที่ของร้านเราเนี่ย Solution เราเนี่ยมันต้องเป๊ะเลยนะฮะมันต้องเป๊ะมีโครงสร้างชัดเจนเวลาดึงข้อมูลมันจะได้อ่าข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ รูปภาพก็เป็นรูปภาพที่ประกอบนะครับอันนี้เราสามารถใส่มากกว่าหนึ่งรูปภาพได้อันนี้ผมใส่มา2 รูปนะฮะรูปประกอบจะเห็นว่า structure ของ Data เนี่ยมันจะไม่ใช่ดึง text มามั่วๆแล้วนะครับเรามีโครงสร้างมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะครับเครื่องไม้เครื่องมือของวันนี้นะครับที่จะมารันกันนะครับต้องเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับเจ้าเดิมนะครับเครื่องไม้เครื่องมือของผมวันนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ Olama นะครับ Olama เป็นเครื่องมือสำหรับรัน local LLM นะครับก็ต้องโหลดมาติดตั้งที่เครื่องก่อนนะครับติดตั้งไม่เป็นเดี๋ยวจริงๆมันมีคลิปก่อนๆที่ผมเคยแนะนำไว้แล้วไปดูในช่องได้นะครับในช่องผมมีแนะนำไว้แล้วนะครับและเครื่องมือวันนี้ที่ต้องการใช้เพิ่มเติมนะครับก็คือตัว Docker Desktop นะครับ Docker Desktop ก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับการรัน Virtual Machine นะครับสายเดฟน่าจะรู้จักกันดีนะครับตัวนี้เอาไว้รันตัว Vector Database นะครับ Vector Database ตัว Cordant นะครับอันที่3ก็คือ Python นะฮะติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะนี่ Docker Desktop ก็ไปโหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ Git นะครับเจ้าเดิมนะครับทำ version control นะครับแล้วก็ใช้ในการโคลนโปรเจกต์นะครับผมทำรีโปไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็เครื่องมือในการเขียนโค้ดนะครับจะเป็น VS Code หรือจะเป็น Code Editor ตัวไหนก็ได้นะครับโอเคทีนี้ไปดูแนะนำตัว Vector Database นิดหนึ่งนะครับที่ใช้งานวันนี้นะฮะจะไม่ได้ใช้ตัว Coma นะครับจะเป็นตัวนี้แทนนะครับ Cordant นะครับ Cordant ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับค่อนข้าง powerful เคยแนะนำไปแล้วในคลิปVector Database นะครับตัวนี้ก็ตัวระบบเนี่ยเขียนด้วยภาษา Rust นะครับก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับมีความเร็วมากรองรับการทำมันติเวกเตอร์มันติโมโดแลกนะครับค่อนข้าง powerful มีหน้าจอให้ใช้งานนะครับเข้าไปดูข้อมูลข้างในระบบได้นะครับไปดูกี่collection นะครับมี Data เป็นอะไรมีหน้าจอแบบนี้เข้าไปดูนะครับ
มาดูไลบรารีที่เราใช้งานกันวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของชุดเดิมยังมาอยู่นะครับ Gradio ที่ใช้ทำหน้าจอนะครับตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับจะใช้มาหลายโซลูชันแล้วนะครับแล้วก็ Orama นะครับสำหรับการคุยกับ Orama มี PyTorch นะครับเป็นโมเดล Machine Learning นะครับที่ใช้ในการประมวลผลก็จะเป็น Text to Speech Image Processing ต่างๆนะครับก็จะมีใช้ PyTorch อยู่มี Faster Whisper นะครับเป็นโมเดลการแปลงเสียงเป็นข้อความนะครับเราพูดไปนะครับทำยังไงให้ AI รู้แล้วก็ต้องมีการแปลงเป็นข้อความก่อนนะก็คือ Faster Whisper นะครับจริงๆมันมีหลายตัวนะครับแต่โซลูชันนี้เราใช้ Faster Whisper นะครับแล้วก็ Transformer นะครับเจ้าเดิมในการทำ Data Embedding นะครับเพื่อโหลดembedding model จากตัว Hugging Face เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งในการแปลงข้อความเป็นเสียงนะครับเพื่อเอาเสียงไปอ่าให้ลูกค้าของเราฟังนะครับพูดออกมาเป็นเสียงเราก็จะใช้ Google นะครับ GTTS นะครับ GTTS เป็น Google Text to Speech นะครับไลบรารีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างpowerful นะครับแต่ว่าจริงๆ Text to Speech มันก็มีหลายตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่หนักมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยืมตัวนี้มาใช้นะครับแล้วก็ Pillow ในการจัดการรูปภาพนะครับแล้วก็อ่าตัว Vector Database วันนี้ก็ตัว Cordan ที่แนะนำไปนะครับแล้วโมเดลที่ใช้ในวันนี้คืออะไรบ้างนะครับโมเดลก็จะมีโมเดลทำ embedding นะครับ embedding ก็จะมี2ตัวนะครับเป็น text embedding กับ image embedding นะครับ text embedding ใช้ multilingual e-file base นะครับส่วนอ่า image embedding นะครับเป็นโมเดล Crypt นะครับ with base patch 32นะฮะโอเคตัวนี้ก็สามารถรองรับได้ทั้ง text และ image เนาะตัวโมเดล library นะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือในการทำตัวภาษาไทยนะครับก็มีไทย NLP นะครับไทย NLP เอาไว้ตัดคำไทยนะครับไทยเนื่องจากว่า Data ของเราเป็นภาษาไทยเนาะโอเคแชทโมเดลวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยใช้ในโซลูชันที่ผ่านมาจะเป็นที่เหวียน 2.5 นะครับแล้วก็มี Gemma 3 1 billion นะครับ Llama 3.2 นะครับอันนี้ขอใช้3ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับโมเดลData Embedding นะครับ Text Embedding อันนี้ก็คือดึงมาจาก Hugging Face นะอ่าที่เคยอธิบายไปแล้วก็เป็นโมเดลที่ค่อนข้างรองรับหลายภาษานะครับ94ภาษาเลยทำ Text Embedding Inference นะครับที่ผมไปเลือกมานะครับแล้วก็ไปลองดูจริงๆก็มีหลายโมเดลนะครับใน Hugging Face ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้นะครับในโซลูชันนี้ก็คือโมเดลคลิปนะครับโมเดลคลิปเป็นโมเดลของตัวOpenAI นะครับซึ่งสามารถรู้จักทั้ง text แล้วก็รูปภาพนะครับสามารถเอา Data ทั้ง text และรูปภาพเนี่ยไปใส่ในเวกเตอร์ได้ในเวกเตอร์สเปซเดียวกันได้นะครับเราสามารถรู้ว่าอ๋อเราพิมพ์คำว่า dog เนี่ยกับรูปภาพที่เป็นรูปหมาเนี่ยมันแปลความหมายใกล้เคียงกันมันสามารถใช้ในเวกเตอร์สเปซเดียวกันได้นะครับจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแชทโมเดล3ตัวนี้ครับเจ้าเดิมวันนี้นะครับจากที่บอกว่าเครื่องมือแปลงอ่า voice to text นะครับ voice to text เสียงเป็นข้อความเพื่อที่ว่าเราจะสามารถรับเสียงของลูกค้าเข้ามาครับแล้วก็เอาไปส่งต่อให้กับโซลูชันได้แล้วเราก็ต้องมีการแปลงเสียงเป็นข้อความนะครับที่วันนี้ผมใช้ตัว Faster Whisper เนี่ยเนื่องจากว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับทางเร็วเลยนะครับ
เร็วกว่า OpenAI Whisper นะครับ4 เท่าครับนี่นะครับแล้วผมก็เลยเลือกมาใช้งานในวันนี้ตัวหนึ่งนะครับเป็น Text to Speech Text to Speech ก็คือเราจะให้ AI พูดออกมาเป็นเสียงงั้นเราก็ต้องแปลงข้อความเป็นเสียงได้ครับโซลูชันการแปลงข้อความเป็นเสียงเนี่ยมีหลายตัวนะครับแต่ในที่นี้วันนี้ในโซลูชันนี้เราจะใช้ GTTS หรือ Google Text to Speech นะครับเป็นโมเดลอ่าแปลงเสียงแปลงข้อความเป็นเสียงนะครับของ Google นะครับเราสามารถใช้งานได้ใน Ryzen MIT นะครับไปดูโครงสร้างของฟังก์ชันโปรแกรมนะครับโปรแกรมเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตามนี้นะครับตั้งแต่อันแรกนะครับเป็นฟังก์ชันโหลดโมเดล Whisper หรือแปลงอ่า Speech to Text นะครับก็จะมีการโหลดโมเดลมาจากตัว Hugging Face ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ฟังก์ชันนี้โหลด Whisper Model นะครับแล้วก็โมเดลในการทำ Data Embedding จะมี2 ฟังก์ชันก็คือมี Get Text Embedding กับ Get Image Embedding นะครับถัดมาจะเป็นการฟังก์ชันในการดึงข้อมูลสินค้าออกจากตัว Data ที่เป็น JSON ไฟล์แล้วก็โหลดเข้าไปใน Vector Database นะครับตัว Get All Product ก็จะเป็นตัวดึง Data จากจาก JSON ไฟล์นะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งให้ตัว Initial Coordinate นะครับตัวนี้ก็จะเอา Data ที่ได้จากตัว Get All Product เนี่ยไปสร้างครับข้อมูลเข้าไปใน Vector Database นะครับทำ Embedding ก่อนแล้วก็โหลดเข้าไปใน Vector Database ผ่านฟังก์ชัน Initialize Coordinate นะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันถัดมาจะเป็นฟังก์ชัน search product ก็คือว่าเวลาที่ user ถามเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงข้อความรูปนะครับก็จะเอาไปค้นหาใน vector database นะครับผ่านฟังก์ชัน search product นะครับพอ search ได้นะครับก็จะเอาผลลัพธ์นะครับไป generate response นะครับการ generate response ฟังก์ชัน generate response เนี่ยก็จะเอาผลลัพธ์ที่ได้จากการค้นหานะครับจากการค้นหานะฮะ retrieval เนี่ย ไปทำการ augmented นะครับเติม prompt ส่งให้ LLM เพื่อ LLM ตอบออกมานะครับเป็นคำตอบที่จะเอาไปตอบให้กับ user นะครับซึ่งคำตอบที่จะไปตอบกับ user เนี่ยจะมีทั้งรูปภาพข้อความนะครับแล้วก็มีคำอธิบายที่พูดออกมาเป็นเสียงนะครับซึ่งฟังก์ชันที่แปลง text to speech นะครับเป็นการแปลงข้อความเป็นเสียงอธิบายให้เป็นเสียงเพื่อโต้ตอบกับลูกค้าได้นะครับส่วน DR Box ก็จะเป็นส่วนของ user interface นะครับอาการจะประมาณนี้ทีนี้ไอ้พร้อมที่ใช้ในโปรแกรมนะครับเดี๋ยวให้ดูพร้อมนิดพร้อมผมก็จะมีเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับเพื่อที่ตัวโมเดล LLM จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับพร้อมก็จะบอกว่า you are helping shop assistant นะครับ in retail store in Thailand นะครับก็คือว่าเป็นผู้ช่วยในร้านช้อปปิ้งนะครับในร้านช็อปนะครับสะดวกซื้อนี่แหละในประเทศไทยนะครับ your job entails to customer to find product answer the question and product name price code on shelf location ก็คือบอกลูกค้าว่าสินค้าที่ลูกค้าสอบถามเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ชั้นวางตรงไหนราคาเท่าไหร่นะครับ product code อะไรแล้วก็you must always respond in Thai language only not use English or any language ก็คือบอกว่าให้ตอบลูกค้าเป็นภาษาไทยนะwhen customer ask about product ให้คุณทำงานแบบนี้มีรูแบบนี้ถ้า product โชว์ใน your database นะครับ if product available in your database provide product name product code price and shelf location บอกชื่อสินค้ารหัสสินค้าราคานะครับว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ if exactly not found นะครับก็คือหาไม่เจอก็บอกว่าหาไม่เจอนะแล้วก็บอกมีสินค้าที่ใกล้เคียงกันไหม2-3 อย่างนะบอกมาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่เจอก็บอกว่าไม่เจอเลยนะครับแล้วก็
important ก็คือให้ข้อมูลไม่ให้ข้อมูลปลอมนะฮะสินค้าของข้อมูลสินค้านะครับเอ่อแนะนำ product ที่มีอยู่ในร้านนะฮะ only suggest product that actual available นะฮะที่มันอย่าไปอย่าไปฟุ้งนะฮะอย่าไปตอบคำถามอื่นนะครับแล้วก็ display price in Thai baht นะครับpolite and concise real store as that ก็ตอบให้มันแบบเออคล้ายๆกับในในร้านที่เขาตอบกันนะก็ตัวอย่างคำถามว่ามีขนมปังไหมมีน้ำเปล่าไหมแชมพูอยู่ตรงไหนนะครับมีสบู่อยู่ตรงไหนอย่างนี้นะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นอ่าตัว augmented ที่บอกuser ตอบเข้ามานะครับถามเข้ามาแล้วก็จะเอา query เนี่ยมาถามตรงนี้นะครับแล้วคนก็ตอบออกมาครับอันนี้คือ prompt ที่เตรียมให้ระบบครับโอเคเดี๋ยวเรามาเดโมกันนะครับอันดับแรกสิ่งที่ต้องเตรียมนะที่ต้องเตรียมก็คือโอลามะก่อนนะครับโอลามะมีไหมนะครับโอลามะนะครับต้องมีก่อนนะครับแล้วก็ต้องโหลดโมเดลนะครับโหลดโมเดลที่เหวียนนะครับเจมมาแล้วก็ตามมา3.2นะครับในโซลูชันนี้ผมจะใช้3ตัวนะครับตามที่แนะนำไปก็โหลดมานะครับให้เรียบร้อยนะครับมีโอลามะนะครับมี Docker นะครับ Docker Desktop นะครับตัวนี้นะฮะ Docker Desktop ถ้ายังไม่มีก็โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องโหลด image ตัวนี้นะครับ Cordan นะครับ Cordan โหลดมานะครับโหลดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็ทำการโคนนะครับเปิดไปที่โปรเจกต์นะครับผมมีโปรเจกต์อยู่ที่ GitHub นะครับไปที่ GitHub แล้วก็ไปที่อ่าตัว Robot Store นะครับ Robot Store ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเซตให้เป็น Public ไว้นะครับดีผม Public Store เดี๋ยวผมเซตให้อีกทีนะครับใน Robot Store นะครับผมก็จะมีโปรเจกต์อยู่ในนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดโครนมานะครับตรงนี้โครนมาคือกิดโครนอย่างนี้นะครับปิดโครนแล้วก็เอา URL มาแปะครับแล้วก็ enter เดี๋ยวตัวกิจก็จะโคลนโปรเจกต์เข้ามานะครับเสร็จแล้วก็มาเอา CD เข้าไปที่ Robot Store นะครับ CD เสร็จปั๊บก็ท
ำการ activate Python นะครับ ใช้คำสั่งนะครับenv นะครับ แล้วก็ activate มันนะครับพอ activate เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปดูนะครับ ใน Git ก็จะมีคำอธิบายใน readme ครับ ก็คือว่าทาโอรามะนะครับปูมานะครับ มา3ตัวนะครับ เสร็จแล้วในโปรเจกต์นะครับ จะให้สร้างตัวโฟลเดอร์นะครับ Codan Storage นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งนี้ได้เลย make dir current storage นะครับ แล้วก็ docker login นะครับ แล้วก็ pull ตัว Codan มานะครับ เสร็จแล้วก็รันนะครับ รันคำสั่ง docker ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอรันเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง docker ps นะครับ เป็นการเช็คว่าไอตัว Codan ของเราCodan ก็คือตัว Vector Database นะครับ รันขึ้นมาอย่างถ้ารันขึ้นมาแล้วเราสามารถเปิดลิงก์นะครับ URL นี้ขึ้นมา เราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับหน้าจอแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอของตัว Vector Database Codan นะครับแบบนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้ก็ไปที่สเต็ปถัดไปนะครับ Python นะครับ ก็จะมีการรัน environment นะครับ activate environment install นะครับ PyTorch ตามนี้ได้เลยนะครับ copy มาแล้วก็รันนะครับรันก็จะติดตั้งตัว PyTorch เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว library ที่ต้องการใช้งานใช้ผ่านคำสั่ง pip install -r requirement ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะติดตั้ง library ที่ใช้งานในโปรเจกต์นะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถรัน Python Robot Store ตรงนี้ได้นะครับ พอรันปุ๊บนะครับ ตัวโมเดลนะครับ ตัวโค้ดก็จะทำงานนะครับ โดยเริ่มจากการโหลดนะครับ โหลดโมเดลWhisper นะครับ โหลดโมเดล Whisper ถ้าเราไปดูในโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมโค้ดให้ดู โค้ดจะเริ่มตั้งแต่โหลดมีโหลดโมเดลนะครับ โหลดโมเดลตรงนี้ initialize นะครับ ตัว Codan นะครับ client แล้วก็มีการสร้างโฟลเดอร์ image สร้างโฟลเดอร์ audio response ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการโหลดโมเดล Whisper นะครับ โหลดโมเดล Whisper เสร็จปุ๊บมีการโหลด Data นะครับ จาก JSON ไฟล์นะครับ เข้าไปใน Vector Database นะครับ ถ้าดูด้านขวานี้นะครับกำลังโหลด พอโหลดเสร็จนะครับ เขาก็จะโชว์ว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ finish data embedding เราสามารถเปิดไปที่ URL 127.0.0.1 port 7860นะครับเราก็จะได้หน้าจอแชทแบบนี้นะฮะในหน้าจอแชทจะมีหน้าจอแอดมินกับหน้าจอแชทนะครับหน้าจอแอดมินผมยังไม่พูดถึงละกันนะครับ คือพอเปิดขึ้นมาเนี่ย จริงๆ ข้อมูลสินค้าจะโดนโหลดเข้าไปในระบบแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถแชทถามได้เลยนะครับอันดับแรกการถามนะครับ เราสามารถถามที่ช่องคำถามตรงนี้พิมพ์เป็น text นะครับ สมมติว่าผมต้องการหาอะไรดี กระดาษทิชชู่แล้วกันทิชชู่พิมพ์แล้วก็ enter ไปนะครับ ตัวระบบนะครับก็จะทำการเอาคำถามของ user นะครับ ไปเซิร์ชอยู่ใน Vector Database ระบบทำงานนะครับ
วิดีโออาจจะฟรีซได้นะครับ2ชั้นแพ็ค6ม้วนราคา89สินค้าอยู่ที่ชั้นวาง E3 แถวที่1ครับนี่ตัวระบบเขาก็จะตอบมาว่าสินค้าอยู่ตรงไหนนะครับพร้อมโชว์รูปนะครับแล้วก็บอกนะครับว่ากระดาษอยู่ตรงไหนนะครับสินค้าอยู่ตรงไหนราคาเท่าไหร่นะครับชั้นวางตรงไหนแล้วพร้อมพูดออกมาด้วยนะครับสินค้าที่คุณหาคือ กระดาษทิชชู่สกาย2ชั้นแพ็ค6ม้วนราคา89สินค้าอยู่ที่ชั้นวาง E3 แถวที่1ครับทีนี้อันนี้คือถามด้วยข้อความนะครับทีนี้ถ้าเราจะถามเป็นเสียงนะครับเราสามารถกดปุ่ม Record ตรงนี้ได้นะครับอยากได้น้ำอัดลมพอเราถามไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเสียงของเราไปประมวลผลนะว่าเราถามอะไรไปนะอาจจะต้องรอสักครู่นะครับ CPU กำลังประมวลผลอยู่ครับนี่ตอบมาแล้วไปเจออะไรเนี่ยน้ำดื่มเราขอน้ำอัดลมไปเอาน้ำดื่มมาสินค้าที่คุณหาคือน้ำดื่มเนสไลฟ์600มิลลิลิตรราคา6สินค้าอยู่ที่ตู้แช่เครื่องดื่มชั้นบนซ้ายครับ นี่เอาอยากได้น้ำอัดลมน้ำโคลาถามเป็นเสียงนะโคลาเนาะเดี๋ยวดูสิว่าเขาจะหาเจอไหมไม่พบสินค้าเรามีสินค้าที่คล้ายกันคือน้ำอัดลมมีเจอแล้ววิดีโออาจจะฟรีซไปนิดนึงนะพอดีมันประมวลผลทั้งภาพทั้งเสียงเลยตอบมาแล้วเรามีสินค้าที่คล้ายกันอยู่คือน้ำอัดลมโคลา1.5ลิตรสินค้าที่คุณหาคือ น้ำอัดลมโคลา 1.5 ลิตร ราคา30สินค้าอยู่ที่ตู้แช่เครื่องดื่มชั้นกลางซ้ายครับ นี่ระบบมันก็จะเอาเสียงของเรานะไปทำ embedding นะครับแปลง speech to text ก่อนแล้วเอา text ไป search นะฮะพอ search เจอสินค้าเขาก็จะโชว์มาพร้อมคำอธิบายแล้วก็เอาคำอธิบายไปแปลงเป็นเสียงให้ด้วยนะครับอีกอย่างผมจะเสิร์ชด้วยรูปภาพนะครับเสิร์ชด้วยรูปภาพผมเสิร์ชด้วยภาพอะไรดีกาแฟแล้วกันแล้วก็ใส่รูปภาพลงไปหลักการก็คือเขาก็จะเอารูปภาพสินนะค้าที่คุณหาคือกาแฟกระป๋องเบิร์ดโรบัสต้าราคา15สินค้าอยู่ที่ตู้แช่เครื่องดื่มชั้นบนกลาง คอ่ะรับ เขาจะเอารูปที่เราใส่เข้าไปค้นใน Vector Database ว่ามันมีรูปที่คล้ายๆกันอันนี้อยู่ในเวกเตอร์ไหมถ้ามีเขาจะดึงข้อมูลมาว่าอันนี้มันคือสินค้าอะไรเนื่องจาก Data เราทำเป็น Structure ไว้นะครับข้อมูลมันจะแม่นยำมากขึ้นการโต้ตอบกลับมาเนี่ยสินค้าหรือข้อมูลก็จะดึงออกมาได้แม่นขึ้นนะครับนี้ solution ของการวันนี้ก็จะประมาณนี้ที่จะนำเสนอเดี๋ยวทุกคนสามารถเข้าไปดูในกิจนะผมจะแปะลิงก์กิจไว้ในในใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับโอเคเดโมประมาณนี้นะเดี๋ยวไปสรุปกันนิดนึง
สรุปนะครับวันนี้ที่เรียนรู้นะครับวันนี้เราก็เรียนรู้ว่าโซลูชันการทำมัลติโมดัลแลกนะครับจากที่ประยุกต์ใช้งานการทำร้านโรบอทสโตร์นะครับแนะนำสินค้าในร้านได้นะครับอ่าการทำเราต้องมี Input หลายช่องทางเช่นรูปภาพเสียงข้อความนะครับแล้วก็แปลงรูปภาพเป็น embedding นะครับแปลงเสียงเป็น text นะฮะแล้ว text ทำเป็น embedding ไป search ใน vector database นะครับหลักการของ LAG ทีนี้ไอ้โมเดลที่จะเอามาใช้ในการทำ embedding ก็ดีนะครับก็ต้องเป็นมัลติโมดัลนะครับที่เราใช้ก็คือโมเดลคลิปของ OpenAI นะฮะแล้วก็โซลูชันถ้ามีการแปลงเสียงนะครับเราก็จะมีtool ที่ประมาณว่า Whisper นะครับคือเป็น Whisper เป็น library ที่เราใช้แปลงเสียงเป็นข้อความนะครับส่วนแปลงข้อความเป็นเสียงก็เราเรียก text to speech นะฮะ text to speech ก็จริงๆก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับที่มันคล้ายกับเสียงคนมากกว่านี้ก็มีแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าเครื่องผมมันก็ไม่ได้แรงมากผมก็ใช้โซลูชันแบบกลางๆนะฮะของ GTTS นะครับแล้วการศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็แนะนำว่าเดี๋ยวไปดูว่าการทำมัลติโมเดลในรูปแบบอื่นเช่นตอนนี้เรามีแค่ Image กับ Text ใช่ไหมต่อไปมี Voice มีวิดีโอเนี่ยทำยังไงนะฮะจริงๆมันก็มีโมเดลที่ฉลาดกว่านี้นะฮะที่รู้ได้รอบด้านมากกว่านี้เหมือนกันฮะที่เราจะต้องไปศึกษาต่อยอดได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคโซลูชันสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะ Channel T ไลโค้ดเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับในช่องก็มีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับต่อยอดการทำโซลูชัน AI นะครับการเรียนรู้ AI ในยุคนี้ก็ค่อนข้างความสำคัญเนาะเนื่องจากว่ากำลังเป็นเขาเรียกว่าอะไรเทคโนโลยีใหม่ที่เทคโนโลยีที่กำลังบูมอยู่ในยุคนี้นะไม่เรียนรู้ไม่ได้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกทีหนึ่งนะครับอ่าขอขอบคุณนะครับอีกครั้งที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ System design. System design. Keep it sleek. Architecture, make it work. Feel it code, solutions here. No need to fear. Debug now. Fix it clear. Tech moves on. Let's go. Or bow by. Scalability, stay in sight. DevOps AI security. Let's bid strong, no mystery. Why DevOps AI? Oh, security. Let's build strong, no mystery. Down.